ทีฟเป็นร้านที่อยู่เชียงใหม่ค่ะเอาฟิล์มหนังมาโหลดใส่กลักแล้วก็ทำกล่องน่ารักมากเลยแบบนี้ถ้าอยากรู้ว่าฟิล์มหนังแต่ละ ISO ภาพรีวิวเป็นยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ